สบายดีทุกคนสวัสดีจ้าฝนตกหลับเช้าพี่น้องตกตั้งแต่ตีแม่ตกตั้งแต่ตี 3ฮอดตี 4แล้วก็ตีนี่แล้วฮอด6 โมงเช้าพี่น้องน้ำก็สิเต็มไหเลยเด้ตกขัดตกแน่อยู่ได้บ่มีฝนบ่มีลมบ่มีผ้าบ่มีฝนบ่มีหยังผ้าบ่ดังลมแล้วก็บ่มีลมพี่น้องตกทองตกงามแต่ว่าไฟใหม่หัวเขาจะเฮงมันก็ไปนั่งตอบคอมเมนต์อยู่คนตกคนลิ้นพี่น้องอันบาบอยกระโทรเป็นโทรส่วนว่ามาเดินตรีไปหาเราไม่เดี๋ยวเราว่าที่ว่าคนตกขัดกันดีนอนม้วนพี่น้องฝนตกถ้าไปนอนเสียงกันราคาฝนพาพี่น้องฝนตกนอนม้วนขนาดเลยทั้งนี้กระตุกทั้งนั้นกระตุกฝนตกหลับเข้านะพี่น้องเนาะน้ำห่วยขึ้นมากอยู่มืดเบิดพี่น้องมืดบ่ได้บ่ได้มีอันนั้นไหนบ่ได้มีอันนั้นโจงว่างเลยทางบ้านเราบ่ยังบ่ได้ตกสุดว่าฝนโทรมาว่าไงนี่นะกำลังมืดแล้วว่ะทางบ้านน่าจะเรียกตกแล้วนั่งเขาละนั่งกำลังไหลมาตกมันอีกกันบริเวณห่อระบอ10 กว่านาทีพี่น้องก็กลัวเลยประมาณ30 นาทีตกแล้วยังบ่เช้าอยู่ในพี่น้องเลยที่บ้านนาตาลีตัวนี้เขาเย็นตัวนี้เขาเย็นนะอุ่นเล็กๆนะแล้วก็เป็นหลังก็สวยจนที่เด็กนี่แหละ
สิบางทีมันกินทองนี่ช่วยเขาแล้วโง่มาน้ำเต็มเลยพี่น้องน้ำฝนคนตกเข้าไปทางใดบ่ได้พี่น้องมันตกแห้งที่เปิดประตูบ้านของพี่น้องเดี๋ยวออกไปได้ย่าน้ำมันย่าน้ำขั้นกัดตีนน้ำอันนี้มันกัดตีนเลยพี่น้องเขาไม่อยากเหยียบเพราะมันเค็มด้วยน้ำขี้เป็ดขี้ไก่นะกระจอกไปเปิดประตูบ้านมื่อนี้กะทิจีชิ้นแห้งชิ้นหลอดและกินพี่น้องเขาชุกแล้วก็ถึงได้ชิ้นแห้งเลยได้ชิ้นหลอดและกะทิจีสูกินตกบ่แห้งครับบ่แม่นตกบ่แห้งขนาดตอดบ่หักแต่ว่าบ่เช้าพี่น้องลิ้นอยู่ว่าแห้งบ่แห้งไปแข่งกับเปียกเขาแล้วแหละหมักกล้วยเขาละลืมหนึ่งพี่น้อง
นี่คือหนึ่งไว้ก่อนมื่อนี้ว่าที่ต้มปลาป่นกินกับยอดทักคันทินพี่น้องคนแหละป่นเห็ดที่เผ็ดแล้วก็เห็ดที่นัวๆเข้มๆสักหน่อยนะพี่น้องเนาะอันนี้นาตาลีหมักจังซี่ป่นใส่ข้าวกระต้มใส่ใบมะขามอ่อนคือบักพริกดิบเขาชุกละหาแนวกินได้พี่น้องบัดนี้นะต้มปลาขัดยอน้ำเนยพอแล้วเราค้างไว้น่าจะเอามาต้มนาตาลีหมักกะเพรานั้นออกนัวเข้มเผ็ดพี่น้องแซ่บแล้วก็พักคันทินคู่อยู่ขึ้นปนปลาพี่น้องปนปลาดุกที่ปลาโกต้องหมักให้ท่านนะพี่น้องแซ่บเอาละค่ะพี่น้องขบุญคุณละลายพี่น้องมูลค่ามาเบิ่งฝนตกที่บ้านนาตาลีตกตั้งแต่ตีสามต่อถึงตีสี่ห้า6 โมงเช้าพี่น้องยังไปเช้าอยู่แห้งลิ้นไปปล่อยแห้งเตยถ้าว่าเขาไปแข่งกับเปียกพี่น้องไปแล้วขึ้นมาพ่อกำลังขบุญคุณละลายค่ะไปเบิ่งสีส้มนาง